อันนี้ก็พาพี่ๆมาชมต้นทุเรียนโซนทิศใต้ของสวนลุงกล้วยนะคะนี่นะคะฝั่งนี้ก็ใบก็หยิกงอเหมือนกันนะคะลมแรงเนาะเจอลมแรงเหมือนสภาพไม่ต่างกันกับโซนทิศตะวันตกของสวนลุงกล้วยเลยนะคะนี่นะคะก็คิดว่าคงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละต้องรอแบบว่าใส่ปุ๋ยตามรอบรดน้ำใส่ปุ๋ยตามรอบรอใบใหม่ที่เขาจะอันนี้ขึ้นมานะคะที่เขาจะเจริญเติบโตขึ้นมาเนาะเพราะว่าใบที่มันเสียก็คงต้องรอให้มันหลุดแล้วก็ร่วงไปเองเนาะมันคงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละนะคะเขาจะไม่ชอบอากาศหนาว เจออากาศหนาวนี้แบบใบม้วนใบหยิกใบงอเนาะก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้อัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนลุงกล้วยเนาะไพรดาบ้านนาชาแนลนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ